เมื่อบอกพ่อบ้านว่าอยากกินเนื้อย่างเตาถ่านหอมพ่อบ้านก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจัดการก่อไฟแล้วก็หมักเนื้อให้ที่จะย่างวันนี้นะคะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ที่ซื้อมาจากแม็กแล้วก็หน้าที่การย่างวันนี้นะคะปล่อยให้พ่อบ้านเขาทำไปค่ะระหว่างรอเนื้อสุกแอมก็จะมาแกะพัสดุรอนะคะเวลาแอมสั่งนะคะแอมก็จะสั่งยกลังมาลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะได้ตั้ง40ห่อใช้ได้นานเกือบ2 เดือนแล้วก็จะมีพวกอาหารเสริมนะคะสติกเกอร์ลายไม้เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะพวกผ้าม่านแล้วก็สั่งเสื้อลายดอกค่ะเอามาไว้ใส่ช่วงสงกรานต์แกะเสร็จนะคะเนื้อย่างก็พร้อมเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วแบบขมๆรสชาตินี่คือตามที่เรารีเควสต์ไปเลยแต่วันนี้ก็น่าเสียดายวันนี้ไม่มีผักกินแก้ม